วัสดีค่ะวันนี้นะคะลุคดูเปลี่ยนไปใช่ไหมคะเพราะว่าทำไมดูไม่เป๊ะดูหน้าเบาๆใช่ไหมคะคือตอนนี้เรายังไม่ได้ลงรองพื้นนะคะสาเหตุที่ยังไม่ลงรองพื้นเพราะว่าวันนี้จะมารีวิวแป้งตัวหนึ่งที่ตอนนี้ต้องปลื้มมันมากด้วยทั้งราคาที่แบบโอเคมากๆนะคะแล้วก็ประสิทธิภาพที่เรียกว่าแบบเฮ้ยทำได้ขนาดนี้คือเราไม่ต้องลงรองพื้นไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เลยแต่ว่าสามารถปกปิดพวกริ้วรอยแดงรอยดำต่างๆอย่างตอนนี้นะคะสิวขึ้นนะคะตอนนี้ยังเป็นแบบสิวผดอยู่เลยนะคะแล้วก็เริ่มมีแบบรอยสิวมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นได้โอกาสแน่นอนค่ะในการทดสอบประสิทธิภาพของแป้งที่จะรีวิวในวันนี้นะคะนั่นก็คือแป้งจาก Barbara รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะหน้าตาตลับจะเป็นแบบนี้เลยนะคะคือรุ่นเก่าเนี่ยมันก็ดีมากอยู่แล้วรุ่นเก่าจะเป็นหน้าตาตลับกลมๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีความนูนนิดนึงอันนี้รุ่นใหม่นะคะก็ไซส์ใกล้ๆกันเลยนะคะแต่ว่าเนื้อแป้งมีความพิเศษมากกว่าเดิมอีกนะคะคือรุ่นเก่าเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะรุ่นเก่าเนี่ยจะรู้สึกว่าเบาหน้ามากกว่าปกปิดได้กลางๆแต่ก็ถือว่าปกปิดได้ดีนะคะแต่รุ่นใหม่เนี่ยคือแบบ full coverage แบบไม่ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์เลยอ่ะเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะคะอยากรู้ใช่ป่ะเจ๋งยังไงเดี๋ยวเราแบบไปรีวิวกันสดๆให้ชมกันเลยดีกว่าค่ะและนอกจากที่มันจะปกปิดได้แบบแนบสนิทกับผิวนะคะแล้วก็แบบแน่นมากๆแล้วเนี่ยมันยังควบคุมความมันได้มากกว่าเดิมอีกด้วยนะคะก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าหน้าสดขนาดนี้อันนี้แบบไม่มีรองพื้นไม่มีอะไรเลยนะคะก็จะลงแค่แป้งตัวเดียวนี่แหละดูซิว่าจะปกปิดมากน้อยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะนี่ก็ซูมหน้ากันชัดๆนะคะก็ข้างนี้จะไม่ค่อยมีสิวแต่ข้างนี้สิวเยอะนิดนึงนี่ก็เป็นแบบรอยสิวแดงๆเนี่ยนะคะแล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสิวผดนะคะเดี๋ยวเรามาลงแป้งนี้กันก่อนพอฉีดแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะด้านในของตลับ Barbara นะคะก็อันนี้ไซส์กำลังดีเนาะของแป้งใช้เบอร์ 1นะคะสำหรับผิวขาวนะคะข้างในก็เป็นเนื้อแป้งแบบนี้แหละแล้วก็แยกชั้นฟองน้ำให้ด้วยนะคะฟองน้ำสามารถสอดได้3 นิ้วนะคะสบายๆรอยแพนด้าเราเริ่มจางหายไปแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะคือผลของการลงแป้งแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะคือไม่ได้ลงรองพื้นไม่ลงคอนซีลเลอร์เลยนะคะดีมากจริงอะข้างที่แบบมีรอยเยอะๆรอยก็จางหายไปแล้วนะคะคือลงแค่แป้งชิ้นเดียวเท่านั้นเองประทับใจมากลืมหน้าผากนะจ๊ะลืมหน้าผากนะคะมัวแต่ปลื้มปริ่มนี่เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคที่แบบง่ายมากใช้เวลาแต่งหน้าประมาณน่าจะ10 นาทีเท่านั้นเองนะคะมันง่ายจริงๆเพราะอะไรเพราะเราประหยัดเวลาในการแต่งหน้าไปแล้วนะคะในช่วงของการลงรองพื้นเชื่อว่านะคะสาวหลายคนน่าจะเป็นเหมือนกันค่ะว่ามี2 ขั้นตอนที่แบบวุ่นวายกับชีวิตการแต่งหน้ามากๆเลยการลงรองพื้นเนี่ยมันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเพราะว่าถ้าลงพลาดนิดนึงก็เป็นคราบใช่ไหมคะพอเป็นคราบปุ๊บหน้าไม่สวยแล้วก็ต้องลงใหม่นะคะซึ่งขั้นตอนนี้นะคะใครที่มีเวลาไม่เยอะนะคะแนะนำเป็นแป้งที่จบในขั้นตอนเดียวนะคะแล้วก็ปกปิดได้ด้วยนั่นคือตัวแป้ง Barbara ตัวนี้อันนี้ต้องแนะนำจริงๆนะคะคือแป้ง Barbara ตัวนี้ก็รู้จักได้ไม่นานแหละเพราะว่าอย่างนึงมันก็เพิ่งออกได้ไม่นานเนาะคือรู้จักจากน้องมอสนะคะน้องมอสเตอร์นั่นเองนะคะคือไปดูรีวิวของน้องเขาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอะคือมันดีกว่ารุ่นเก่ามากขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยหามาลองและในที่สุดก็ได้ลองแล้วนะคะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยตั้งใจทำแบบให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยว่ามันดีมากจริงๆนะคะสำหรับคนที่อยากประหยัดเวลาหรือว่าคนที่ขี้เกียจลงรองพื้นแต่ว่าอยากได้ผิวหน้าที่เรียบเนียนในขั้นตอนเดียวนะคะมันดีจริงๆอย่างที่เห็นเนาะก็รีวิวให้ชมกันสดๆเลยว่าเราไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ไม่ต้องใช้รองพื้นเลยลงแค่แป้งขั้นตอนเดียวนะคะครบแล้วก็จบในขั้นตอนเดียวมากจริงๆนะคะคือตัวนี้ประทับใจมากปลื้มมากแล้วก็อยากจะสนับสนุนด้วยนะคะเพราะว่ามันดีมากจริงๆอะราคาของแป้งตัวนี้ก็น่ารักมากนะคะไม่ถึง1,000 บาทแล้วก็คุณภาพเนี่ยพูดได้เลยว่าชนะเคาน์เตอร์แบรนด์หลายๆแบรนด์แบบขาดลอยอะคือมันดีมากจริงๆนะอยากให้ลองจริงค่ะ